3. สัญญาณเตือนฟิล์มกรองแสงรถยนต์เริ่มเสื่อมสภาพแล้วใครที่ดูไม่เป็นต้องดูคลิปนี้นะครับสัญญาณที่ 1 ฟิล์มเปลี่ยนสีจากสีดำหรือชาเข้มๆกลายเป็นสีม่วงแบบนี้นั่นเป็นเพราะว่าสีของฟิล์มเริ่มหลุดลอกและเสื่อมสภาพแล้วครับสัญญาณที่ 2 เกิดฟองอากาศเห็นเป็นฟองเล็กๆหรือเป็นฟองใหญ่ๆใต้ฟิล์มนั้นไหมครับนี่คือสัญญาณว่าชั้นกาวที่ยึดฟิล์มไว้เริ่มเสื่อมสภาพและกำลังหลุดร่อนแล้วสัญญาณข้อที่ 3นะครับรถร้อนเรือผิดปกติต่อให้เปิดแอร์แรงแค่ไหนรถก็ยังร้อนอบอ้าวอยู่ดีเพราะอะไรนั่นแหละครับเพราะว่าสารเคลือบกันความร้อนในชั้นฟิล์มครับมีความเสื่อมสภาพไปแล้วทำให้ไม่สามารถป้องกันรังสี UV ได้เหมือนเดิมถ้าเริ่มมีอาการ1ใน3สัญญาณนี้นะครับสามารถทักแชทมาปรึกษาเราได้ที่ ATG Film on Note 37และอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ